แฟนชาวอยุธยาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถไปร่วมให้กำลังใจเบนเนเลิร์ดได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะไปกันเยอะนะครับผมจะรอทุกคนอยู่ที่อยุธยานะครับหวังว่าจะได้เจอกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงใหม่นะครับสิ้นปีนี้นะครับธันวาคมนี้นะครับได้ฟังกันแน่นอนนะครับเดือนนี้แหละนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากเบนเนเลิร์ดนะครับจะเป็นชื่อเพลงอะไรเดี๋ยวก็รอฟังนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเพราะมากนะครับขนาดผมร้องแล้วผมยังคิดว่าผมร้องเพราะเลย นะครับฝากติดตามด้วยนะครับซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดอยุธยานะครับบ้านใกล้เลยเคียงก็สามารถไปเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนี้จะเป็นเพลงความหมายดีๆนะครับเหมาะกับสิ้นปีนี้มากๆแล้วก็เหมาะกับบรรยากาศเวลาขึ้นดอยไปสามารถฟังเพลงนี้ได้เวลาไปทะเลก็สามารถฟังเพลงนี้ได้นะครับเชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นตัวแทนและความรู้สึกที่จะเข้าไปอยู่ในใจของทุกๆคนนะครับหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับซิงเกิลใหม่นะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่เกินเดือนธันวาปีนี้แน่นอนได้ฟังกันนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับคุณนัทครับโอ้โหครูครับสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยครับสบายดีนะครับขึ้นดอยใช่ครับเมื่อกี้ไปทะเลมาฝากด้วยนะครับวันที่11ธันวาคมนี้นะครับรีวิวบันเทิงฟันแอนด์แฟร์นะครับช่อง3ออนทัวร์นะครับมีเบนอเลิร์ตไปร่วมในงานนี้ด้วยนะครับใครที่อยู่จังหวัดบ้านใกล้เลมเคียงนะครับสามารถไปร่วมฟังเพลงร่วมร้องเพลงนะครับร่วมโยกตามได้เต้นตามกันได้นะครับหวังว่าเบนอเลิร์ตเนี่ยจะพาแล้วก็นำพาความสุขและความสนุกไปให้แฟนๆชาวอยุธยาแน่นอนนะครับระหวังว่าแฟนๆทุกคนจะให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีเอ้ยจริงหรือเปล่านะครับแฟนๆชาวอยุธยานะครับรอได้ครับไปเจอกันแน่นอนนะครับจะมีทั้งดาราศิลปินนักร้องนะครับตลกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับสามารถไปร่วมสร้างความสนุกด้วยกันได้นะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอภาชีนะครับฝันดีครับทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน26นาทีนะครับหวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะครับขอให้ฝันหวานฝันถึงผมด้วยนะครับขอให้เป็นเช่นนั้นเพียงครับถ้ามีโอกาสได้มาไลฟ์อีกก็จะมาให้บ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เหลืออีกสอบอีก1ตัวนะครับก็จะเป็นไทยแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมในโซเชียลบ้างนะเพราะว่าอ่านหนังสือนะครับก็วันนี้ก็เป็นอารมณ์ทะเลนะครับที่มาไลฟ์แล้วก็ดีดกีตาร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับหวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีคืนนี้นะครับราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทยครับบ๊ายบายครับ ดูแลรักษาสุขภาพไว้นะจ๊ะ